จะเป็นยังไงจ้าก็อันนี้เอามาขวัญเชือกดูก่อนอุ้ยอันนี้ก็เปลี่ยนผ้าปูเสร็จแล้วอันนี้ผ้าปูใหม่นะจ๊ะโอ๊ยกระแทกเสร็จแล้วโอ้ยกระแทกเบอะหน้าผากเทนะยังเป็นจักใส่เนาะน้องบอกเคยมองอยากจะกับฟังคำเราให้ดีๆครับผมเดี๋ยวผมจะรอครับผมไปติดป้ายไม้โอ้ no คนดีมีความสามารถเป็นวงเอาทิ้งก่อนขนมที่เอามากินข้างในดูเพื่อนเยอะมากเดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาห่อข้างในนี้เป็นขยะมันเยอะแล้วใช่ป่ะครับเก็บเลยป่ะอันนี้เป็นเยอะแล้วอุ้ยอันนี้บางจ้ะแต่เดี๋ยวเทอร์โบเสร็จแล้วจ้ะมากูชื่อรามาพามีกูเรามาเออเสร็จไปแล้วจ้าก็อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยอะไรไม่รู้แว่นตาแล้วก็ซ่อมซาเบช้อนเราจะเอาไปล้างก็โอ้ยแว่นตาแปรงสีฟันยี่อะไรเนี่ยดูแปรงสีฟันแย่อะไรเนี่ยก็ยังมีอีกนะจ๊ะถ้าเอาอะไรมากินก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรจ้าเพราะข้างในเรามีนี่ข้างในมีบานเลยโอ้นี่ดูอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาวันนี้ไปวางไว้ตรงไหนดีนี่เทก็มีซ่อมตรงนี้ด้วยแต่จริงๆแล้วมันเคยมีช้อนนะเดี๋ยวเราเอาไปล้างกันดีกว่า อ
บางทีนี้อาจจะยาวนิดนึงล้างเสร็จแล้วที่นอนแล้วเปลี่ยนผ้าปูเสร็จแล้วนอนก่อนแป๊บนึงโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบายค่ะ